ข้อกำหนดที่8การดำเนินการเป็นเรื่องของการดำเนินการแบบกว้างๆนะคะสำหรับอุตสาหกรรมทั่วๆไปการดำเนินการในเรื่องของคุณภาพเนี่ยเขาก็จะต้องวางแผนควบคุมจัดทำข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์ออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมถึงออกแบบการให้บริการการผลิตการตรวจสอบอาจจะมี QA QC และจะต้องควบคุมผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องของการดำเนินการในแบบกว้างๆที่อุตสาหกรรมอื่นๆเขาทำกันก็จะมีกระบวนการประมาณนี้ทีนี้เรามาดูการดำเนินการสำหรับหน่วยงานการบินกันดูบ้างว่าถ้าเป็นการดำเนินการสำหรับแอโรไทยหรือหน่วยงานด้านการบินเนี่ยเราทำกันอย่างไรนะคะ เราค่อนข้างโชคดีคือเราไม่ต้องไปทำตามข้อกำหนด ISO เพราะว่าเรามี ICAO เป็นผู้ออกเอกสารแนะนำวางกติกามาตรฐานกฎระเบียบและข้อกำหนดต่างๆหรือว่าออก requirements เพื่อให้ทุกหน่วยงานด้านการบินที่เป็นเมมเบอร์ได้ปฏิบัติตามอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปคิดระบบเองอีกครั้งนะคะ เราก็แค่ปฏิบัติตามกฎของ ICAO ที่กพทผู้ซึ่งเป็น regulator ได้แปลงเป็นกฎหมายออกมาให้เราปฏิบัติตามได้เลย เราก็นำกฎระเบียบต่างๆมาเทียบดูกับบริบทขององค์กรเรา แล้วก็วางแผนดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อกำหนดตาม ICAO ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะค่อนข้างง่ายลดขั้นตอนไปได้เยอะนะคะ ข้อกำหนดที่9จะเป็นเรื่องของการประเมินสมรรถนะปกติที่เวลาเราทำงานมาระยะหนึ่งแล้วเราก็จะต้องทำการประเมินผลวิเคราะห์ตนเองว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมีตรงไหนที่บกพร่องเหมาะสมหรือต้องปรับปรุงส่วนไหนบ้างเราเคยโดนลูกค้าหรือ stakeholders complain หรือไม่เราก็จะต้องทำการเฝ้าระวังติดตามวัดและวิเคราะห์ประเมินตนเอง เพื่อพัฒนาปรับปรุงคุณภาพนะคะ โดยทำการ internal audit หรือเป็นการตรวจสุขภาพของตนเอง ส่วนนี้จะช่วยเราได้มากค่ะ อย่างเช่นตอนเนี้ยเราก็มีส่วนงาน QA ที่คอยช่วยตรวจสอบสถาบันฝึกอบรม ATCTO ของเราด้วย ทางทีม QA ก็จะคอยตรวจสอบว่ากระบวนการหรือการดำเนินงานของสถาบัน ATCTO เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้หรือไม่ เราก็มาช่วยกันตรวจสอบตัวเองกันนะคะ โดยทีม QA ก็จะทำการ internal audit เพื่อเป็นการป้องกันข้อบกพร่องของสถาบันก่อนที่กพทจะมาตรวจสอบเราประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นmanagement review ในส่วนของ management review อะค่ะจะเป็นส่วนที่ผู้บริหารจะต้องทำการประชุมเพื่อทบทวนว่าสิ่งที่เราทำในเรื่องของคุณภาพกันมามีตรงไหนบ้างที่ยังไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์มีส่วนไหนบ้างที่ยังไม่เป็นไปตามแผนและสามารถจะปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ผู้บริหารก็จะต้องมาทำการ management review เพราะจะเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้ระบบคุณภาพสามารถเดินต่อไปได้สรุปแล้วการที่เราประเมินตนเองอะค่ะจะช่วยนำไปสู่การปรับปรุงกระบวนการบริหารคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะข้อกำหนดสุดท้ายค่ะข้อกำหนดที่10จะเป็นเรื่องของการปรับปรุง เราได้ดำเนินการระบบคุณภาพไปแล้วรวมถึงตรวจสอบประเมินตนเองแล้วก็จะพบว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรบ้างมีกระบวนการไหนที่ยังทำได้ไม่ดีนักเราก็จะต้องมากำหนดโอกาสเพื่อทำการปรับปรุงสิ่งที่ยังไม่เป็นไปตามข้อกำหนดปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้งานคุณภาพของเรามีระบบที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพค่ะ ในส่วนข้อกำหนด10ข้อนี้ทุกท่านไม่ต้องจำรายละเอียดเยอะนะคะ เพราะอย่างที่แจ้งไปตอนต้นเลยว่าเราต้องการ overview ให้ทุกท่านทราบถึงระบบ ISO 9001-2015ค่ะว่าเราประยุกต์ใช้กับงานประกันคุณภาพของสถาบัน ATCTO เท่านั้นเอง ในส่วนของสไลด์สุดท้ายค่ะหน้านี้อยากจะแถมสักนิดนึงเป็นการสรุปนะคะ
เราได้พูดถึง QA มาหลายครั้งในการบรรยายครั้งนี้นะคะจึงอยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าเอ่อ QA อ่ะกับ QC มีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะตอนช่วงแรกๆที่ไปอบรมมาตัวเองก็มีความเผลอว่าตกลงเราเป็น QA หรือเราเป็น QC กันแน่เราก็มักจะชอบที่จะไป Quality Check อยู่ตลอดเวลาซึ่งจริงๆอ่ะทั้งสองหน้าที่นี้มีความแตกต่างกันค่ะ เราลองไปดูความแตกต่างกันนะคะ สรุปกันง่ายๆ ตามนี้ค่ะ QA Quality Assurance จะเป็นคนที่ทำงานแบบเชิงรุก เป็นการทำงานเชิงกว้าง สามารถทำได้ในทุกกระบวนการของการพัฒนา QA สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ตลอดการทำงาน โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะป้องกันข้อผิดพลาดก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะถูกส่งมอบถึงมือลูกค้าค่ะ อันนี้จำไว้สักนิดนึงนะคะ ส่วน QC Quality Check จะทำงานเชิงรับ เขาจะทำกระบวนการที่เล็กกว่า เพราะว่า QC จะไปตรวจจับข้อบกพร่องของสินค้าที่ผลิตออกมาแล้ว คือเมื่อสินค้าผลิตออกมาแล้ว ไม่ว่าจะผิดหรือบกพร่องอะไร QC ก็จะไปตรวจเจอตอนจบ แต่ QA อะค่ะ จะเข้าไปดูในทุกกระบวนการเลย รวมถึง QA เองก็สามารถที่จะไปตรวจจับกระบวนการของ QC ก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของการบรรยายในเซกชันที่1เนี่ยค่ะของเอกก็ได้จบลงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเซกชันต่อไปขอให้ทุกท่านได้พบกับพี่น้ำค่ะ ขอบคุณมากค่ะ